สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับพาพี่น้องมาดูมาชมคุณปู่หรือว่าคุณทวดซามูไร100%ครับสายดันในตำนานจนถึงปัจจุบันใครก็ฉุดเขาไม่อยู่ครับโอมาสึมี80A 4 เมตรนะน้องสำหรับไปพิจันโอ้ยกแต่ละทีเนี่ยยกเฟือครับนี่ประมาณ22 ตันใหญ่มากอาจจะ22หรือ25นะครับนะโครงสร้างดูดีครับ50 ปียังแจ๋วจับตาดูอีกมุมหนึ่งครับดูพลัง6 สูบได้และอินเจคชั่นครับหาดูไม่ได้ละเรื่องความแรงและความกระหอบความแข็งของเขาครับเดี๋ยวเฟื่องนะโอ้ดูว่าจะขึ้นบนนะน้องเอ้ยดูค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่าอึดมากครับอึดเหมือนไม่ใช่คนพี่น้องลงที่ดินจัดให้ครับยังมีใช้กันอยู่แต่สภาพสมบูรณ์มากครับช่วงล่างเต็มลมเลอร์6 ตัวแคเรียร์2 ตัวใบแท็กประมาณ50 เซนครับเครื่องนี้ยังไม่เคยผ่าบ้างเลยก็อาจจะมีเปลี่ยนแหวนบ้างครับนะลูกน้ำนี่สุดยอดครับหรือว่าหาดูยากขอให้พี่น้องได้ชมกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในเครื่องจักรเก่าเข้าไปดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck คุณครูจะไหวไหมพลังของเขาเพื่อนโอ้จัดครับจัดคุณตามาดูดิตกใจครับตันได้ยังไงจัดจ้านในย่านนี้ครับสุดๆก็เป็นเครื่องจักรเก่านะครับที่หาดูยากในยุคปัจจุบันนะครับก็จะมีแต่รุ่นใหม่แต่รุ่นเก่าๆนี่โอ้ไม่มีครับไม่มีให้ชมกันที่เดิมๆนะครับโครงสร้างเหล็กอะไรเดิมๆที่คนปัจจุบันหรือว่าย้อนยุคไปเมื่อยุค70นู่นนะพี่น้องหรือว่าจะยุค80ประมาณนี้จะหาดูยากดูสภาพเต็มร้อยอย่างนี้ครับนะมาดูวันท้ายเขาหน่อย นิ่มครับ
เฮิงบุกครับเอาสัก7 นาทีครับพอเหมาะฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ